คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวในแวดวงของ SEO กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องง่ายๆคำถามพื้นฐานเรื่องเบสิกที่มือใหม่อาจจะยังไม่รู้หรือว่าคนที่ทำงานมาสักพักแล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ไปแตะมันจริงๆก็คือเรื่องที่ว่า on page SEO คืออะไรนะครับในการทำเว็บไซต์ให้มันติดอันดับบน Google เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ต้องมาจากการ optimize หลายๆส่วนเนาะรวมถึงส่วนที่เราเรียกว่า on page SEO ด้วยนี่แหละมันก็คือการปรับแต่งภายในเว็บไซต์ของเราทั้งในส่วนของเนื้อหาโครงสร้างแล้วก็องค์ประกอบต่างๆให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ Google แล้วก็คนเสิร์ชต้องการนั่นเองนะครับจากประสบการณ์การทำงานของผมเนี่ยที่เริ่มจากการเขียนเนื้อหาอย่างเดียวเลยจนตอนนี้เนี่ยได้เรียนรู้การทำ on page SEO อาจจะไม่มืออาชีพที่สุดแต่ว่าก็คลุกคลีอยู่มาประมาณหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นประโยชน์มากๆในการช่วยให้เว็บไซต์เนี่ยมันทำอันดับได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ในแง่ของคนทำงานในการ provide สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ให้ลูกค้าได้ด้วยวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเอามาแชร์เอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับอันดับแรกเรามาดูกันก่อนว่าความสำคัญของ on page SEO เนี่ยมันคืออะไรเนาะ on page เนี่ยมันเรียกว่าเป็นพื้นฐานเลยก็ว่าได้ที่จะทำให้ Google เข้าใจว่าเว็บไซต์ของเราอ่ะมันมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาอะไรและมันมีคุณภาพแค่ไหนและมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เว็บไซต์เนี่ยติดบนหน้าเสิร์ฟได้ดีขึ้นซึ่งถ้าเทียบกันแล้วครับการที่เรา optimize on page ได้ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะดึงคนเข้าชมได้มากกว่าคู่แข่งที่เขาไม่ได้ปรับแต่งไม่ได้ optimize ตรงนี้นั่นเองครับที่บอกว่าโอกาสดึงเข้ามาดีกว่าก็จริงด้วยแล้วก็นอกจากเรื่องการดึงคนเข้ามาได้แล้วเนี่ยพอคนเข้ามาปุ๊บเขาจะยังได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ดีด้วยเพราะว่าหน้าเว็บหน้าเนื้อหาเนี่ยมันอ่านง่ายมันเรียบร้อยเป็นระเบียบแล้วก็ชัดเจนว่าเกี่ยวกับอะไรมันก็ทำให้คนเนี่ยอยู่บนเว็บเรานานขึ้นลด bounce rate ลงได้อะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าจะพูดถึง on page เนี่ยมันจะมีอีกคำหนึ่งที่มาคู่กันเลยก็คือ off page ซึ่งผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะแต่ว่าไหนๆแล้วก็ขอเล่าแบบสั้นๆละกันเพื่อให้เข้าใจความแตกต่างเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันมีบทบาทที่ต่างกันชัดเจนเลยครับไอ on page เนี่ยอย่างที่เราบอกตอนแรกว่ามันคือการปรับทุกอย่างภายในเว็บไซต์ให้มันเหมาะสมเนาะเนื้อหาโครงสร้างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปเพื่อให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมันมีโอกาสติดอันดับได้ดีขึ้นส่วน off page นะครับมันคือการสร้างสัญญาณหรือสร้างคุณภาพจากภายนอกเว็บครับมันอย่างเช่นการทำ backlink มาจากเว็บอื่นการที่เราไปทำ guest post แล้วลิงก์กลับมาเว็บเราหรือว่าการแชร์บนโซเชียลมีเดียครับที่บอกว่ามันเป็นการสร้างสัญญาณหรือเป็นการสร้างคุณภาพมันหมายถึงว่ามันเป็นการสร้างประตูมากขึ้นเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาสู่เว็บไซต์ของเราได้แล้วก็สร้างโอกาสในการที่เว็บที่มีคุณภาพเนี่ยจะรีเฟอร์มาถึงเว็บของเรา Google ก็จะมองว่าเราเนี่ยมีคุณภาพไปด้วยอะไรประมาณนี้แล้วกันเล่าสั้นๆถ้าเกิดใครอยากให้เล่าเรื่อง off page แบบละเอียดเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องของ on page SEO กันว่าองค์ประกอบสำคัญในการที่เราจะต้อง optimize มันเนี่ยมีอะไรบ้างโดยพื้นฐานนะอย่างแรกเลยก็คือการใช้คีย์เวิร์ดอย่างเหมาะสมครับในตอนแรกที่เราจะทำเนื้อหาขึ้นมาเนี่ยเราก็มีการเลือกคีย์เวิร์ดอยู่แล้วแหละเนาะว่าคีย์เวิร์ดหลักคีย์เวิร์ดรองของเราเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันก็เป็นตัวกำหนดว่าคนค้นหาเนี่ยจะเจอเว็บเราไหมนั่นเองทีนี้ไอการใช้คีย์เวิร์ดอย่างเหมาะสมที่ผมบอกเนี่ยมันก็คือการจัดวางคีย์เวิร์ดในจุดที่มันเหมาะสมอย่างเช่น title H1 H2 meta description URL หรือว่าใช้เป็นชื่อภาพเป็น alt text ของภาพอันนี้คือการเรียกว่าการ optimize ให้มันเหมาะสมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ควรยัดคีย์เวิร์ดจนเยอะเกินไปครับทำให้มันเป็นธรรมชาติและอ่านง่ายพอมากเกินไป Google ก็มองว่าไม่โอเคเหมือนกันองค์ประกอบอย่างที่2ครับก็คือการปรับแต่ง meta tag การปรับแต่ง title การปรับแต่ง meta description ให้มันสื่อความหมายชัดเจนว่ามันเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มีคีย์เวิร์ดที่เราโฟกัสอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องเขียนให้มันน่าสนใจให้มันแบบน่าดึงดูดให้คนคลิกเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะมันเป็นจุดแรกที่คนจะเห็นก่อนเข้ามาเว็บเราเนาะองค์ประกอบอย่างที่3ก็คือเรื่องของโครงสร้างของหัวข้อแล้วก็เนื้อหาครับในจุดนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้อง optimize พวก heading ต่างๆเนาะ H1 H2 H3 เนี่ยให้มันเป็นระเบียบชัดเจน H1 คือหัวข้อหลัก H2 คือหัวข้อรอง H3 ย่อยลงมาอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นระเบียบครับมันจะช่วยให้ทั้งผู้ใช้แล้วก็ Google เนี่ยเข้าใจลำดับความสำคัญของเนื้อหาในหน้าของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้น
แล้วนอกจากนี้เนี่ยเนื้อหาภายใน heading ต่างๆเนี่ยมันต้องตอบคำถามของ heading นั้นๆด้วยพูดง่ายๆก็คือมีเนื้อหาที่คุณภาพสูงมีข้อมูลครบถ้วนตอบคำถามหัวข้อนั้นได้จริงๆแล้วก็แบ่งให้มันอ่านง่ายๆนะครับอาจจะเลือกใช้การทำ bullet point ด้วยเพราะว่า bullet point เนี่ยดูแบบเผินๆอาจจะแบบไม่สำคัญมากแต่จริงๆแล้วมันสำคัญในแง่การทำให้คนอ่านเนี่ยเขาจับประเด็นได้ไวขึ้นแล้วก็มีโอกาสอยู่ในเว็บไซต์เรานานขึ้นรวมถึงทำให้บอท Google เนี่ยจับประเด็นของเว็บไซต์เราได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยครับองค์ประกอบอย่างต่อมาก็คือ URL ครับ URL ของหน้านั้นเนี่ยมันควรจะกระชับสั้นแล้วก็มีคีย์เวิร์ดสำคัญนะครับตัวอย่างเช่นผมจะทำหน้าหนึ่งขึ้นมาเพื่อทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง on page SEO อย่างเงี้ยก็เป็น digitalbreaktime.com/onpage-seo เวลาคนเห็น URL หรือว่าเวลาบอท Google เห็นน่ะก็จะเข้าใจได้เลยว่าหน้านี้มันเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมครับก่อนที่จะเข้าไปครอข้อมูลต่างๆซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งจุดที่เราควรจะ optimize ด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นบางทีที่เราเห็นแบบเพื่อนส่งลิงก์มาแล้วมันเป็น URL .com/ แล้วเป็นแบบ0 1 2 3 4อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ยก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยทีนี้พูดถึง URL แล้วว่าผมขอแวบมาเรื่องสั้นๆแล้วกันเกี่ยวกับเรื่อง Anchor Text ครับ URL อันนั้นเป็น URL ของหน้าเนาะแต่ Anchor Text คือฝังลิงก์ในการคลิกไปหน้าอื่นๆหรือจุดอื่นๆของเว็บไซต์เรานั่นเองนะครับเวลาเราแทรก URL พวกเนี้ยแนะนำว่าให้ใช้ Anchor Text ที่มีคีย์เวิร์ดหรือว่าสื่อความหมายต่างๆด้วยเพราะว่าเวลาที่คนเข้ามาในเว็บเราแล้วเนี่ยเราอ่านเจอตรงเนี้ยว่าสมมุติว่าเราอ่าน on page SEO อยู่แล้วผมก็ใส่ Anchor Text ว่า off page SEO แล้วก็ใส่ลิงก์ไปเนี่ยคนก็จะเข้าใจไปเลยว่าคลิกอันเนี้ยจะไปเจอเรื่องอะไรต่อเนาะอย่าไปวางลิงก์แบบยาวๆแต่จริงๆมันทำได้นะแต่ผมไม่แนะนำทีนี้นอกเหนือจากที่พูดมาเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นการใส่ alt text ให้กับรูปภาพมันจะช่วยให้Google เนี่ยเข้าใจได้ว่าภาพในหน้านั้นของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรก็เลือกใช้ alt text ที่มันเป็นคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องเนาะรวมถึงการทำ internal link อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยด้วยการใช้ anchor text เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีในหน้าต่างๆเนาะเพื่อให้มองแล้วรู้ว่าเว็บไซต์ของเราอะ structure มันเป็นยังไงเรื่องนี้มันเชื่อมโยงไปที่เรื่องอะไรเงี้ยครับทำให้ประสิทธิภาพในการจะไปจัดอันดับเนี่ยมันดีขึ้นครับโดยสรุปเลยสั้นๆของ EP นี้นะครับการทำ on page SEO เนี่ยก็คือการปรับทุกองค์ประกอบภายในเว็บให้มันเหมาะกับทั้งผู้ใช้งานแล้วก็ Google นั่นเองนะครับเพื่อทำให้เว็บไซต์เนี่ยมีโอกาสติดอันดับสูงขึ้นแล้วก็พอเว็บไซต์ติดอันดับคนเข้ามาแล้วเนี่ยคนก็ยังได้ประสบการณ์ดีๆจากการเข้ามาในหน้าเว็บของเราด้วยนั่นเองนะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ควรจะทำให้เรียบร้อยควบคู่ไปกับการ optimize ในส่วนอื่นๆด้วยนั่นเองครับสำหรับ EP นี้ก็เท่านี้ละกันใครอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมหรือว่ามีไอเดียมีข้อคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็ติดตามกันใหม่ใน EP หน้าของ Digital Break Time นะครับสวัสดีครับ